ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Street Battle นะครับวันนี้วอร์มซินเวีย 15 หน่อยครับไม่ได้ใช้เลยยังไม่มีโอกาสที่จะได้ออกทริปวันนี้เราก็เลยแบบว่าจะไปวอร์มเล่นหน่อยไปขับรถเล่นก็จะไปกันที่ Top Secret Cafe ครับเดี๋ยวไปขับรถเล่นแล้วก็ไปนั่งพูดคุยกับเจ้าของ GR86 ซาร์ดเรซซิ่งนะครับก็คือพี่ติ่งนั่นเองพี่ติ่งแกทำซาร์ดเรซซิ่งอยู่ก็เลยแบบว่าอยากที่จะไปจอดพูดคุยกันสักหน่อยนะครับกับโปรเจกต์รถคันนี้แล้วซาร์ดเขามีอะไรบ้างเอาคันนี้ออกทีไรมามืดทุกทีเลยไอ้แล้วที่ไปทำฮีชิลก็ขากลับก็เจอฝนดูนี่ดิพอออกปุ๊บเมฆข้างหน้าครึ้มเลยอะเพิ่งล้างมาด้วยนะเนี่ยคันนี้ถ้าสังเกตไปออกทริปที่ไรต้องลุยฝนทุกทีเจอฝนบ่อยมากอันนี้โอ้มาครึ้มเลยอะจะได้ถ่ายหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าจะได้นั่งคุยกันในช็อปตอนนี้ Top Secret Cafe เขาก็เป็นเรียกว่าศูนย์รวมคนเล่นรถแทบจะทุกเสาร์อาทิตย์ก็จะมาเจอกันแต่ว่าเราไม่ตื่นครับเราก็เลยมาสายวันธรรมดาเนี่ยแหละครับบ่ายเย็นๆลองนั่งเล่นด้วยนะได้ขับไปวอร์มรถอันนี้พยายามรีบออกถ้าออกช้ามากกว่าดีนะเดี๋ยวรถติดนี่ขนาดออกเร็วนะดูดิแดงเลยกำลังคิดอยู่ว่าจะหาเรื่องลองซินเวียนะครับก็เหมือนขับซินเวียแล้วก็ไปหาเพื่อนที่แต่งรถแล้วก็ไปพูดคุยเล่นๆกันขำๆกันนะครับก็จะได้ถือโอกาสขับรถด้วยเนี่ยมาเจอกันตามร้านกาแฟนี่แหละสบายท็อปซีเคทชิลครับไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่จริงๆถ้ารถไม่ติดนี่ไม่เกิน20 นาทีอ่ะเนี่ยเพราะว่าเราสามารถขึ้นทางด่วนได้แล้วก็มาลงดูเธอถึงเลยวันนี้คนเยอะพอก็ไม่รู้ไม่ได้มาเลยอะมาครั้งสุดท้ายก็ตอนเอาซินเวียมาเลยวันนี้เหมือนจะเต็มลานเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนจะเต็มลานเหมือนกันนะนี้ครับผมมีรับบัตรด้วยเลยจอดไหนดีเดี๋ยวไปจอดตรงมุมโน้นได้ฟ้าเรามาวันที่เขากำลังวุ่นเลยเดี๋ยววันนี้เขารวมร่างทองเพราะแรลลี่จะมาตอนทุ่มหนึ่งพี่ติ่งเขาต้องเป็นคนมาเคลียร์รถด้วยแหละคอยมาขับรถสูป้ามาถึงพอดีลมมาแรงเลยA15มาแล้วสูป้ามาแล้วDC5มาแล้วก่อนอื่นเลยซื้อกาแฟคลายร้อนก่อน
จะเปียกซะได้เลยเนี่ยตอนเนี้ยครึ้มเลย เฮ้ย เดี๋ยวคุยกับสตีฟจ็อบส์ก่อน เดี๋ยวว่าเขาช่วยอะไร เขาช่วยอะไร บอกอยู่ข้างบนแล้วอย่าอยู่เฉยๆเป่าๆให้มันหลบๆไปก่อน พอดี นอกจากเราจะหายกระหายน้ำแล้วเนี่ย อืม เรายังได้ชมภาพที่มัน อ๋อ เจริญหูเจริญ อ๋อ ตา นี่เดี๋ยวเขามีอะไรต่อจากของเราพี่ ของเราวันนี้เดี๋ยวเห็นจะบอกว่าจะรวมรถที่ไปออกงานมาทั้งหมด แล้วก็จะมีช่างกล้องต่างประเทศมา อ๋อ ก็ได้บริหารภาษาหน่อย นึง ซึ่งเขาบอกได้เลยว่าพูดไม่รู้เรื่อง แล้วก็พูดญี่ปุ่นกับเขาดิ แม่มันน่าจะไปกันไม่ถูกเลยนะ อันนี้พี่ก็เหมือนมาช่วยเลื่อนรถก่อนใช่ไหมยังไม่มีใครมาใช่ไหมพี่ มาเตรียมใช่ครับก็มาเตรียมจัดพื้นที่จัดอะไรก็เตรียมไปก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ฟ้าฝนก็ดูว่าลุ้นๆอยู่เหมือนกัน ผมก็แอบลุ้น นั่นสิ Empty highways in the skies. Every mile opens up my eyes. ลาเต้มาว่าดา ขั้วเข้มครับ มันจะมีน้ำสีม่วงๆอ่ะ น้ำซี อันนั้นแหละ อย่าบอกเขานะจำชื่อเมนูไม่ เดี๋ยว ได้ พี่มาประจำไม่ใช่เหรอ อันนี้ใส่อะไรอ่ะหรือยังไม่ได้ใส่ติ๊กเกอร์แจกครับ แจกอ๋อ แจก ติ๊กเกอร์ติดแก้วติ๊กเกอร์ติดแก้ อ๋อ ว ตอนนี้เป็นติ๊กเกอร์เซเว่น เซเว่นติดแก้ว ที่งานติดสติ๊กเกอร์นี้ปะไม่ใช่ใช่ไหมเพิ่งมาติดวันนี้ มาอีกแล้ว เขามาเรื่อยๆเลย มีที่จอดไหมเนี่ย เรายึด ให้ไปจอดข้างในก่อน เรายึดที่จอดไปก่อนใช่ไหมพี่ ใช่ In every place I've never gone. ได้น้ำเย็นๆจาก Top Secret Cafe สรุปพี่รู้เมนูยัง โอ้ยลืมแล้วเนี่ย พี่ติ่งบอกว่าอย่าถ่ายเยอะ เดี๋ยวเขารู้ว่ามาทุกวันแต่ไม่รู้เมนูวันนี้เรามาอยู่กับพี่ติ่งนะครับเขาก็เป็นเจ้าของ GR86 ซาร์คันนี้ใช่ไหมครับ ครับผม ก่อนอื่นเลยอยากให้พี่ติ่งแนะนำตัวนิดนึงคือเราเจอในวงการเนี่ยเราเจอกันมาบ่อยแล้ว ครับ จริงๆพี่ติ่งก่อนมาทำซาร์พี่ติ่งทำอะไรครับ แรกเริ่มเดิมทีเลยอ่ะก็คือที่บ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับเชียงกงสายเดียวกัน เหมือนแบงก์อะไรอย่างเงี้ย ครับ ก็คือทำอะไรรถมือสอง ครับ ทำอะไรแล้วก็พอเหมือนกับว่าได้มีไปเรียนที่ญี่ปุ่น อือฮึ อยู่ช่วงหนึ่ง ครับ ก็เลยมีความสงสัยว่า เอ๊ะทำไมการไปซื้อของที่ญี่ปุ่นอ่ะมันเป็นยังไง อืม ก็เลยไปเรียนรู้ไปเข้าช็อปไปนู้นไปนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยมา แล้วก็เลยอยู่ในวงการเนี้ยมาเรื่อย หมายถึงว่าตอนแรกเนี่ยทำอะไหล่มือสอง ๆ ใช่ แต่ว่าอยากรู้พวกเกี่ยวกับอะไหล่มือหนึ่งพวกของแต่งพวกอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม ใช่ ก็เลยไปเข้าตามพวกช็อป เข้าดำช็อปตอนแรกสุดเลยอ่ะคืออยากรู้ก่อนว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนอ่ะมันใช้งานอะไร อืม เราอ่ะเห็นอุปกรณ์ต่างๆนานาในการตกแต่งรถอ่ะเยอะแยะมากมาย แต่เราก็จะรู้แค่ว่าแบบสมมติเกวัดมันวัดอันเนี้ยรู้ว่าวัดอุณหภูมิ หรือวัดแรงดัน ครับ แต่คือไม่รู้ไงว่าเหมือนกับมันวัดแล้วมันเอาไปใช้เพื่ออะไรทำอะไร อืม ดูแค่ตัวเลขเฉย ครับ ๆก็เลยเข้าไปช็อปเพื่อไปถามเขาว่าไอ้อย่างเงี้ยมันใช้ทำอะไร อืม ซึ่งต้องบอกว่าดีมากเลยนะ เพราะเขาก็จะอธิบายทุกอย่างมาให้เราฟังว่าแบบอ๋อมันเพื่อตรงนี้เพื่อกันการเสียหายในเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ โทษนะพี่ตอนนั้นพี่ทำอยู่เมืองอะไรครับ อยู่ที่ชิบะ อ๋อแหล่งเลย แหล่งเลยใช่แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยก็ยังอยู่บริเวณนั้นอยู่ ก็คืออยู่โซนนั้นแหละ อยู่โซนนั้น อันนี้ช็อปที่พี่เข้าเนี่ยก็ต้องเป็นช็อปโซนชิบะ ใช่ครับที่แบบนี่เลยท็อปซีเคท รู้กันอยู่ ท็อปซีเคทเนี่ยก็คืออยู่ชิบะเลย แล้วก็อย่างของลุงไอ อ่า เมมิยาก็อยู่ชิบะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีช็อปเล็กๆน้อยๆทั่วไปอะไรเงี้ยซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเยอะมาก แต่เดี๋ยวนี้คือด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะ มันก็ควบรวมกันมั่งก็หายกันมั่งไปแล้วเรดดี้ก็ที่ชิบะก็มีนะ ก็แสดงว่าพี่ก็ไล่ซื้อแล้วก็ ก็ ไปพูดคุยกับ ใช่ ประธานตั้งแต่ยุคนู้น ใช่ทำให้พี่ก็มีคอนเนคชั่น ใช่ เกี่ยวกับแบบพวกเจ้าสำนักที่ญี่ แล้ว ปุ่น ก็ ด้วย ด้วยความที่พอเราเข้าไปคุยปุ๊บ เราก็ไปซื้อของเขาแล้วก็มีลูกค้าอยากได้ของเราก็ไปซื้ออะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าแต่ในสมัยก่อนยุคนั้นอ่ะมันยังไม่ค่อยมีคนเข้าไปที่ช็อปตามสำนักอย่างนี้สักเท่าไหร่ไงครับอย่างหนึ่งคือของมือสองสมัยก่อนนะยุคสัก20 ปีก่อนอ่ะมันเยอะคนที่จะใช้ของใหม่มันก็มีไม่เยอะอะไรเงี้ยเขาก็เลยจำเราได้ พวกทำเชงกงเนี่ยส่วนใหญ่คนที่เล่นรถ
ซิ่งบ้านเราก็จะไปวิ่งซื้ออะไรเชียงกงมากกว่า ใช่ ที่จะมาเบิกของใหม่ ใช่ เพราะถ้าเทียบเป็นเงินตอนนั้นถือว่าเอาเรื่องอยู่ เอา นะ เรื่องอยู่เหมือนกัน แล้วทำไมถึงอยู่ดีๆมาอยู่กับพี่เบียร์มาช่วยพี่เบียร์ส่วนใหญ่พี่ติ่งช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ ถ้าเดิมทีเลยเนี่ยคือต้องบอกว่ากับพี่เบียร์เนี่ยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวประมาณหนึ่งก่อน เสร็จแล้วทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่งก็คือตอนนั้นอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยแหละพี่เบียร์เขาก็โทรมาปรึกษาบอกว่าเขาอะมีความชื่นชอบรถท็อปซีเคทเขาอยากทำซูเปอร์แล้วเขาก็บอกว่าให้พี่อะช่วยบอกลุงสโมกี้ให้หน่อยถ้าเขาทำเสร็จแล้วอะช่วยบินมาเซ็นตอนแรกสุดคือเขาต้องการแค่นั้นเองนะ อ๋อนี่คือจุดแรกเลยนะ ใช่บินมาเซ็นรถให้เขา ครับ เขาเดี๋ยวเขาดูแลหมดเลยทุกอย่างให้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบคือโดยส่วนตัวพอรู้อยู่แล้วว่าแบบลุงเนี่ยเป็นคนที่แบบคือคนญี่ปุ่นรุ่นยุคก่อนนะคอนเซอร์เวทีฟยุคก่อนเขาจะแบบมีเส้นค่อนข้างห่าง มีสเปซนิดนึง สเปซห่างเยอะนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบถ้าดูในคลิปเนี่ยก็คือพี่เบียร์เคยเล่าไว้ว่าแบบผมก็เคยเล่าไว้ว่าแบบลุงอ่ะก็คือถามหมดเลยนะว่าพี่เบียร์เนี่ยเป็นใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งหนึ่งที่ลุงเขาย้ำเสมอเลยว่ารถคันนี้มีของปลอมหรือเปล่าซึ่งแบบเขาบอกว่าเขาแบบเขาถ่ายไม่ได้นะ ถ้าเป็นของปลอมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือตอนแรกที่ยังไม่รู้จักกันเลย ตอนแรกสุดเลยแล้วก็ประมาณว่าแบบอย่างหนึ่งก็คือตอนที่พี่เบียร์บอกก็คือยอมรับว่าก็ตกใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าการที่จะเชิญเขามาเนี่ยยากมากใช้เวลาอยู่รวมกระทั่งเบ็ดเสร็จทำรถเนี่ยน่าจะประมาณเกือบปีเหมือนกันนะซึ่งต้องแบบส่งรูปให้เขาดูตลอดว่าแบบทำอะไรถึงไหนอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยชิ้นนี้ไม่มั่นใจก็ต้องญี่ปุ่นเนี่ยอย่างหนึ่งคือแบงก์ก็คงรู้สึกเหมือนพี่คือมีอะไรก็ตามถ้าพูดเขาตรงๆอ่ะเขาจะรับฟังแล้วเขาจะช่วยคิดหาทางออกให้ง่ายๆเลยคือมีอยู่ชิ้นหนึ่งคือฝากระโปรงซูเปอร์ตอนนั้นรู้ว่าฝากระโปรง ใช่ซึ่งพี่เบียร์เขาบอกเขาไม่มั่นใจเหมือนกันแต่พี่เบียร์เขาบอกว่าถ้าลุงมีสั่งเลยนะซึ่งตอนนั้นอ่ะต้องบอกว่าฝากระโปรงอ่ะจริงๆอ่ะคือเขาดิสคอนนานแล้วคือโมเขาไม่รู้ว่าเก็บไว้ไหนแล้วเขาก็เลยแล้วเราไปสารภาพเขาอย่างเงี้ยว่าแบบเหมือนกับแบบเนี่ยเราไม่ได้มั่นใจเรื่องฝากระโปรงว่ามันเป็นแบบมันแท้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โทรหาโรงงานเลยนะบอกว่าให้ช่วยหาให้หน่อยถ้าเจอผลิตให้เขาหน่อยซึ่งโชคดีที่เจอมันก็เลยเดินหน้าต่อมาได้เรื่อยๆไม่ใช่บอกว่าของเป็นของปลอมหรืออะไรนะเราไม่มั่นใจแค่เราไม่ชัวร์แต่ว่าเราไม่เสี่ยงเราไม่แลกเราเอาชัวร์ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ดีมันอาจจะเป็นของจริงก็ได้แต่ด้วยความที่เราไม่ชำนาญเราก็เลยไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะนั้นดีกว่าคันนั้นน่าจะเป็นแค่ฝาโปรงชิ้นเดียวนะที่แบบว่าต้องทำใหม่ใช่ครับผมอันนั้นก็คือเป็นคันแรกที่ทุกคนได้เห็นก็ในช่องพี่เบียร์แกก็ไปถ่ายเป็นสตอรี่ไปแล้วทำให้เริ่มสนิทกับลุงขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าตอนแรกนี่ก็ไม่ได้ว่าสนิทกันเลยตอนแรกไม่คุยด้วยเลยมาแอบรู้ทีหลังว่าเขามาขอชื่อนามสกุลพี่เบียร์ขอ Facebook ขออะไรต่างๆอ่ะเขาไปดูนะว่าแบบเขาฟังจากพี่ก่อนว่าคนนี้เป็นใครแล้วเขาก็ไปดูอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบแกก็เช็คประมาณนึงว่าแบบแกจะไปเหมือนพูดง่ายเหมือนแกจะไปออกหน้าให้ใครอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบคนนั้นต้องเป็นใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็คอยช่วยพี่เบียร์ในเรื่องพวกนี้มาตลอดรวมถึงเวลาไปขึ้นไปทำเครื่องไปอะไรด้วยใช่ไหมผมเห็นใช่ก็คืออย่างเรื่องของสเปคเครื่องอย่างเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะเหมือนกับแกก็จะให้พี่เนี่ยช่วยประสานงานคุยกับลุงให้อะไรให้ว่าแบบต้องการแบบไหนอะไรยังไงเพราะว่าแกก็งานแกเยอะแล้วทุกวันนี้พี่ทุกวันนี้ก็ยังทำเหมือนเดิมเพราะว่าแกก็ไปไม่หยุดเลยแกก็ไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวก็แบบอ้าวไปญี่ปุ่นแล้วเหรอไปทำอะไรอย่างนี้การติดต่อมันก็ง่ายขึ้นเยอะนะก็คือเราก็เตรียมหลายๆอย่างไว้พร้อมแล้วก็คือเขาไปตอนนี้ก็คือรถเสร็จแล้วเขาก็ไปขับรถเผลอหลุดความลับไปแล้วว่ารถเสร็จแล้วไม่ก็อาจจะคันอื่นไงคันก่อนหน้านั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีรถคันนู้นคันนี้ที่เดี๋ยวก็คงได้เห็นในช่องแกอะไรอย่างเงี้ยทำเยอะจริงๆทำเยอะทำแบบถ้าขับพี่ติ่งก็ต้องบินไปคอยช่วยเหลือคอยคุยตลอดกับการสร้างโปรเจกต์แล้วสุดท้ายไอ้อันนี้มายังไงก่อนดีกว่าซาร์ทนี่คือต้องบอกว่าเดิมทีคือในอีกอันนึงก็คือมีเพื่อนคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นนักแข่งเขาสนใจอยากมาแข่งรถที่เมืองไทยรายการ Endurance เสร็จปุ๊บเขาก็เลยให้ช่วยติดต่อให้ทีนี้พอเราก็ติดต่อดูเรื่องรถทำรถนู่นนี่ให้เขาปุ๊บ
ก็บังเอิญคุยกันไปคุยกันมาเขาก็บอกว่าทำไมว่าไม่สนใจทำอะไหล่แบบเป็นตัวแทนของอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าก็สนใจนะแต่ก็ยังนึกไม่ออกยังเลือกไม่ถูกว่าจะอันไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าตัวเขาอะสนิทกับประธานบริษัทซาร์คนปัจจุบันนี้ซึ่งแบบสามารถแนะนำให้ได้เขาก็เลยแนะนำให้รู้จักกันแนะนำให้รู้จักกันก็คือตามสเต็ปว่าตัวประธานเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับก็เรียกพี่ไปพูดคุยถามว่าที่มาอะไรเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเอาได้ลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็เลยเริ่มมาแล้วทำไมถึงต้องเป็น86อ่ะพี่คันแรก86เป็นคันแรกเพราะว่า1คือโดยส่วนตัวเป็นคนชอบรถโตโยต้าอยู่แล้วครับพื้นฐานแล้วก็86เนี่ยในมุมมองส่วนตัวนะเหมือนกับแบบเราได้ของ 2 in 1เหมือนเป็นแชมพูผสมครีมนวดในตัวคือมันเป็นรถเครื่องบ็อกเซอร์แต่มันเป็นรถโตโยต้าแล้วมันเป็นรถกึ่ง performance นิดเป็นรถNA อะนะไม่ใช่เทอร์โบเบสของมันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าดูน่าสนใจแล้วก็เป็นทั้งรถสปอร์ตด้วยคือมันเหมือนมันครบเครื่องในทุกๆด้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเลือกโมเดลนี้เป็นใช่โมเดลนี้ตีซะว่าเป็นเดโมคาร์ของซาร์ไทยแลนด์ได้ไหมถ้าอย่างงี้ได้เพราะว่าคันนี้ต้องบอกว่าตอนที่ทำอ่ะรถคันนี้ซื้อที่ญี่ปุ่นแล้วก็ส่งเข้าไปที่ซานาโกย่าให้เขาติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆติดตั้งพาร์ทติดตั้งอะไรแล้วก็นำเข้ามาเขียนแบบจดทะเบียนเป็นรถซาร์เลยคันนี้มันเป็นรถใหม่เลยใช่ครับเป็นรถใหม่เลยทุกวันนี้ก็เหมือนรถใหม่ทุกวันนี้ก็เหมือนรถใหม่ครับเพราะขับแต่รถทองครับ คันนี้ไม่ได้ขับครับเอาจริงถ้าใครไปตามอีเวนต์ถ้าเห็นพี่ติ่งเนี่ยจะไม่เคยเห็นพี่ติ่งขับคันนี้หรอกเพราะในงานล่าสุดอ่ะพี่ก็ต้องไปขับสีทองใช่รถก็ไปจอดอยู่รถไปจอดนะแถมตอนรถไปจอดเนี่ยฝากคนอื่นไปจอดด้วยเพราะว่าขับรถสีทองไปถ้าเดี๋ยวดูในคลิปที่เดี๋ยวพี่เบียร์ออกไปก็จะเห็นว่าเป็นคาราวานออกจากที่นี่ไปโดยพี่ก็ขับรถสีทองแล้วคันนี้ก็สไลด์ไปเป็นของตัวเองทำได้แล้วแต่ไม่มีโอกาสได้ขับไม่มีโอกาสได้ขับประวัติของซาร์แบบคร่าวๆพี่เขาเริ่มมายังไงพี่ประวัติของซาร์เลยเนี่ยก็คือจริงๆต้องบอกว่าตัวโฟลเดอร์ของซาร์เนี่ยก็คืออยู่ในกลุ่ม Toyota Group สังเกตง่ายๆคือพาร์ทของซาร์เนี่ยถ้าเป็นในกลุ่มของ Toyota เนี่ยจะมีเกือบครบทุกรุ่นเลยอย่างปัจจุบันเนี้ย GR86 GR Corolla GR Yaris มีชุดพาร์ททั้งหมดนี่คือเหตุผลที่ว่าของที่เป็น GR เนี่ยแทบจะมีของทั้งหมดเลยพาร์ทในที่นี้คือของแต่งหรือว่าพาร์ทเนี่ยอย่างพาร์ทชุดเนี้ยที่เป็นของแต่งใช่ไหมครับก็คือของซาร์ทำออกมาครับผมก็คือในซีรีส์ของรถโตโยต้าเนี่ยซาร์จะทำออกมาแทบทุกรุ่นตั้งแต่สมัยก่อนเลยไหมครับตั้งแต่สมัยก่อนเพราะว่าดั้งเดิมทีเลยเนี่ยซาร์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยซัพพลายเรื่องของโน้ตฮาวเรื่อง development ในเรื่องของการแข่งขันส่งข้อมูล develop พัฒนาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้บริษัทโตโยต้าคือเป็นสายมอเตอร์สปอร์ตเพราะจริงๆในยุคสมัยนู้นนะวิดีโอออปชั่นเลยมันซาร์ดังมากใช่แต่พยายามนั่งนึกอยู่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีรถอะไรบ้างวันนี้มันก็นานมากอย่างสมัยก่อนเนี่ยคือซาร์จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสาย develop ตัวอุปกรณ์มากกว่าอย่างถ้ายุคนั้นสมัยก่อนที่คิดเลยก็คือหัวฉีดหัวฉีดซาร์เกจวัดแล้วก็โบออฟเกจวัดอะไรอย่างเงี้ยคือจะค่อนข้างแบบเอาเป็นว่ารถแต่งรถซิ่งรถอะไรทุกคันน่ะใส่แทบจะทั้งหมดตอนนั้นซาร์ดังโบออฟเพราะว่าคนก็ต้องไปคอยหาตามเชียงกงแหละถ้าเผื่อแบบเจอซาร์หลุดก็มาใช่เสียงมันโหดมากเสียงเขามีเอกลักษณ์ของเขาใช่ครับคึกคืนจริงๆนะเนี่ยท็อปซีเคทคาเฟ่โอ้ไม่น่าขับมาขับไปจากไหนอยากขับไปจอดประตูที่เชียร์เนี่ยที่บ้านจอดไม่มีแอร์หรอทำไมไม่มีแอร์อ่ะยังไม่ได้ทำแล้วมันไม่ได้ขับได้ก็ดีครับพี่นี่คันเก่งของพี่ติงแทบจะไม่ได้ขับเลยใช่ไหมพี่คันนี้ไม่ได้ขับเลยครับกี่ร้อยโลแล้วพี่ตอนนี้น่าอยู่ประมาณแค่500โลรถนอนกล่องเอาจริงๆอย่างชุดแต่งของซาร์เนี่ยใน GR86 มันมีกี่เวอร์ชันพี่มี2เวอร์ชันอันนี้จะเป็นเวอร์ชันเขาเรียกว่าเวอร์ชันของ Saat Complete เลยก็คือจะเปลี่ยนทั้งกันชนจะไม่ใช่กันชนสแตนดาร์ดโตโยต้านะครับอันนี้คือกันชน Saat มันทั้งกันชนเลยใช่จะมีร่องคิดว่าเขาได้คอนเซปต์มาจากไอ้พวก LFA เป่าลมเบรกโอเครถแข่งอะไรประมาณนั้นใช่คือคอนเซปต์การที่เขาออกแบบพาร์ทมาแต่ละอย่างเขาจะอิงคอนเซปต์ในเรื่องของการทำรถแข่งเพราะว่า Saat ทำรถแข่ง Super GT เขาก็จะอิงคอนเซปต์มาในเรื่องของหลัก Aerodynamic อะไรต่
ต่างๆนานาอะไรพวกเนี้ยครับ เขาเกิดมากับการเลซิ่งอยู่แล้ว ใช่อย่างหลักๆเลยก็คือจะมี กันชน หน้า นี่เป็นชุดที่อย่างที่แจ้งก็คือเป็นการเปลี่ยนทั้งกันชน ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอีกรุ่นเนื้อคือเป็นกันชนสแตนดาร์ดแต่ว่าใส่สปอยเลอร์เป็นสปอยเลอร์คาร์บอนของซาร์เข้าไป ถ้ากับว่าอันนี้ของพี่เป็นเหมือนตีเป็นตัวท็อปสุดของซาร์ไหมตัวแบบฟูลเวอร์ชัน ใช่ อย่างนั้น ดีกว่า โอเค ครับผมชุดเสริมโป่งคิ้วนี่นะครับผมมันเป็นชุดเสริมมาหน่อย ใช่ชุดเสริมมาไล่มายาวถึงนี่ ครับ อันนี้ ผม ก็คือไม่เดิม ใช่แล้วก็ไล่ลงมาเป็นชุดสเกิร์ตข้าง ครับ ไล่ขึ้นมาเป็นเส้นลับมาเพื่อมาเข้ากับชุดคิ้วโป่งหลัง ทีนี้พอมีคิ้วโป่งหลังเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีตัวติ่งกันชนหลัง เพื่อ รับกัน วันนี้ถ้าพี่ติ่งไม่บอกผมก็ไม่รู้ว่ามีชิ้นไหนบ้างเหมือนวายออกมาเยอะมันเอาให้แค่พอมี ให้ดูมี มิติ มีมิติเพิ่มมีสันมีเหลี่ยม ติ่งรับมาให้มันดูเต็มมากขึ้น ใช่ครับผม แล้วข้างหลังมันมีไหมพี่ กันชนหลังสแตนดาร์ด ครับ เราใส่ท่อซาร์ไทเทเนียม ท่อก็เป็นซาร์ อะโนไดซ์สี อันนี้เป็นสีของ CI ซาร์เลยป่ะ ใช่ครับสีของซาร์ กันชนเนี่ยคือ ใช่ ชิ้นเนี้ยเดิม เดิม แต่ก็คือเป็นแค่เหมือนติ่งตรงนี้มาเพื่อให้รับ ใช่ กัน เพื่อให้รับการทั้งหลังมี 2 เวอร์ชันอันเนี้ยเรียกว่าเป็นรุ่น GT ครับ GT Swan ก็คือเป็นขาสวอนนะ สวอนเน็ก เขาเรียกถ้าภาษาบ้านๆเขาเรียกคิ้วบน จับบน อือฮึ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเขาเรียกว่า LSR ก็คือจะเป็นสปอยเลอร์โดยปกติทั่วไป ครับ ขึ้นมาสูงประมาณสัก 15 เซนอะไรอย่างเงี้ย ครับ ครับผม อุปกรณ์อัเซสซอรี่ที่ใส่เข้าไปเท่าที่จะสามารถใส่ได้ อือฮึ ก็ถ้าเข้ามาดูก็จะเป็นเบาะบักเก็ตซีทที่เป็นของซาร์ ทำกับบายใช่ ทำ ไหม กับ ครับ ลายเบล4 จุด แล้วทำไมพี่ถึงใส่2สีหรือว่าให้ลูกค้าได้ดู ใช่เพราะมันมี 2 สี อ๋อ ก็เลยใส่ 2 สีเลย ตอนแรกใส่ฝั่งหนึ่งสีดำอีกฝั่งสีน้ำเงิน ครับ แต่ว่าถูกคอมเพนมาคอมเพนโดย ญี่ปุ่น ไม่ญี่ปุ่นไม่เป็นไรเพื่อนๆนี่แหละ บอกว่าทำอะไรวะ ก็ใส่เป็นข้างสีไปเลยสิอะไรได้ครับอืม ก็คือให้ดูว่าชอบสีไหน ใช่ ก็สั่งสีนั้นกันไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ใช่แล้วก็จะมีหัวเกียร์ หัวเกียร์ หัวเกียร์ แล้วก็มีพวงมาลัย พวงมาลัยตัวเนี้ยต้องบอกว่าต้องขอบคุณทางญี่ปุ่น เพราะว่าพวงมาลัยตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่ตอนที่ไปคุยกับที่บริษัทแม่ที่ญี่ปุ่นนะบอกว่าเราอยากที่จะสร้างให้ซาร์เนี่ยมีการเคลื่อนไหวอะไรในประเทศมากขึ้น ก็เลยบอกว่าตามที่ผมคิดมาเนี่ยผมอยากทำพวงมาลัย เพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยใช้ก็สวยถ้าไม่ใช้สามารถเอาไปประดับตกแต่งบ้านได้เขาเห็นด้วยแล้วเขาก็ช่วยประสานงานทั้งหมดเลยนะเขาก็จะออกแบบดีไซน์แล้วก็ส่งแบบให้ผมดูว่าเหมือนกับทำออกมาเนี่ยทรงแบบนี้ก็คือผมก็เลยบอกเขาว่าอย่างนั้นผมขอเป็นเขาเรียก D shape ท้ายตัดเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า1คือในยุค 90 สมัยก่อนมันค่อนข้างได้รับความนิยมมันเหมือนมันเบสมาจากรถแข่งเข้าคอนเซปต์เขาแล้วก็ในช่วงที่ผมทำเนี่ยเมื่อประมาณ2 ปีก่อนเนี่ยท้ายตัดเนี่ยมันเป็นพวงมาลัยที่ยังไม่มีในตลาดสักเท่าไหร่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันเรียกว่ามันหายไปพักนึงใช่มันหายไปพักนึงแต่เหมือนตอนนี้ก็กลับมาเริ่มกลับมาเนี่ยก็มีคนถามเยอะเพราะจำได้ว่าตอนนั้นที่พี่เบียร์ก็ใส่ที่อะไรใช่ไหมครับพี่เบียร์เขาก็ชอบเขาก็ช่วยโปรโมทให้อะไรให้แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบต้องการเยอะแต่ว่าด้วยข้อกำหนดด้วยอะไรหลายๆอย่างเราเลยต้องทำแบบในจำนวนจำกัดซึ่งมันเป็นการเรียกว่าเป็นการขอลายเส้นในตอนที่เริ่มทำซึ่งเราก็ไม่คิดว่ามันจะได้รับความนิยมขนาดนี้กี่วงพี่ตอนนั้นทำมา50ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะก็ตอนแรกพูดตรงๆเลยสารภาพจากใจเลย50ยังไม่มั่นใจเลยด้วยว่าจะขายหมดไหม แต่พอปรากฏว่าโอ้ไม่พอแล้วนี่ไงเราไม่ผลิตต่อเลยพี่50ก็คือจบแล้วเหรอถ้าอันเนี้ยขอไว้50ในเขาเรียกว่าในแบบนี้ละกันนะในแบบนี้ก็คือท็อปไลน์สีน้ำเงินใช่ไหมครับแล้วก็เย็บได้สีอะไรอย่างเงี้ยเขาทำให้สำหรับพี่โดยเฉพาะเลยก็คือเป็นได้สีฟ้าสีคอนเซปต์ซาร์ครับแล้วก็ตัวเซนเตอร์ไลน์เนี่ยตัวเนี้ยสีน้ำเงินสีฟ้าใช่ไหมครับแล้วก็มีรันนัมเบอร์มีอะไรพวกเนี้ยทำไมของพี่เป็นอะไร00ครับก็คืออันเนี้ยเป็นวงตัวอย่างไม่ต้องแอบกระซิบว่าจริงๆมีตัวอย่างอีกอันนึงแต่ว่าถูกเอาไปแล้วน่าจะรู้ว่าอยู่ในสีทองคันไหนถ้าคันหนึ่งอันนั้น000
เอามาให้เขาดูแล้วเขาก็บอกว่างั้นผมเอาองค์นี้เลยนะ เรียบร้อย ไปเลยครับผมเราก็ได้ครับ แล้วอันนี้อย่าบอกนะทำเฉพาะแค่ในประเทศไทยอย่างเดียวพี่ขายในไทยอย่างเดียวปะ อันเนี้ยก็คือเป็นของ ATC นะ อ่าฮะ จากญี่ปุ่น อือฮึ แต่ว่าขายเฉพาะในประเทศไทยคือพี่เป็นคนขายคนเดียว อ๋อถ้ากับทั่วโลกอะซาร์ดเลซิ่งอันเนี้ย ไม่มี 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 โอ้ เสร็จแล้วเขาอะตอนออโต้ซาลอนปีที่ผ่านมา อืม เขาก็จะทำออกมาเหมือนกันแต่คือเป็นสีดำทั้งหมด ครับ ซึ่งอันนั้นเขาทำออกมาแค่ประมาณ 20 วง อือฮึ อืม อ้าวอย่างนี้โอ้โหอนาคตอีก คิดว่า 10-20 ปีนี่เกิดต่างชาติอยากได้นี่กลายเป็นของแรเลยนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวถอดเลย งั้นเดี๋ยววันนี้ใครอินบ็อกมาเดี๋ยวพร้อมถอดเลยครับ พี่ทำไปเล่นไปถ้ามันผลิตแค่ในประเทศอะนึกออกว่ามันไม่ได้ส่งออกไปข้างนอกแล้วมีแค่50 วงอะอ มี นาคตอะ ตอนออโต้ซาลอนน่ะ อ่า ตอนที่ผมไปที่บูธซาร์ดอ่ะ อืม เขาบอกว่ามีฝรั่งถือรูปมาถาม ใช่ ว่าพวงมาลัยอันเนี้ยมีไหมอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช่สิมันไม่ได้แบบขายที่ญี่ปุ่นด้วย แล้วก็ ใช่ ขายที่ไทยด้วย นี่มันกลายเป็นที่ไทยอย่างเดียว ใช่ครับ อนาคตมันก็จะกลายเป็นเวอร์ชันแลแล้วมันสมัยก่อนเขาเคยทำพวงมาลัยใช่ไหมพี่หรือว่าไม่ ทำแต่นานแบบน้อยมาก แล้วตอนเนี้ยนอกจากไอ้50 วงเนี้ย ครับ มีอันอื่นอีกไหมที่เขาทำตอนนี้หรือ ตอนนี้ที่เขาทำก็คือจะเป็นพวงมาลัยสแตนดาร์ดวงกลม อืม ก็คือเป็นแต่เป็นหนังนะเป็นหนัง แล้วก็มีได้สีน้ำเงินกับได้สีแดง มีจำหน่ายอยู่ ข้างใน ที่ข้างในนี้ อ๋ออันนี่คือเป็นตัว อัน ส นี้ แตน คือ ดาร์ด ตัวสแตนดาร์ดเลย ที่ซาร์เขาขายที่ญี่ปุ่นด้วย ขายที่ญี่ปุ่นด้วยไหนๆสำหรับช่องสตรีทเมทัลนี่ ครับ เดี๋ยวผมจะมีพวงกุญแจซาร์ดเนี่ย อ่า ให้เอาไปแจกแฟนคลับนะครับ อ่า ให้สตรีทเมทัลจัดการได้เลยครับว่าจะแจกใครยังไง อ่า ห้ามเก็บเองนะครับ เอาแล้วยีบอนาคตจะมีฟิลนี้อีกไหมหรือว่ายังก่อน ก็ถ้าเกิดดูแล้วจริงๆตัวโดยส่วนตัวอยากทำ ครับ แต่เดี๋ยวก็ต้องดูว่ามีความต้องการหรือตลาดเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะทุกวันนี้ก็มีตัวเลือกหลายตัวเลือกเยอะ อืม เราก็ต้องดูก่อนว่าทำมาแล้ว เป็นยังไง มันเป็นยังไงมันเลยแล้วเทรนด์ตอนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่พวกเบาะพวกเบลต์เนี่ยก็คือเป็นมีขายปกติ บอกรู้สึกว่าตอนเนี้ยน่าจะดิสคอนแล้วนะ อ้าว เพราะว่าคือพอมันเป็นต้องบอกว่าคือหลักเกณฑ์ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเวลาการคุยกันเนี่ยสมมุติเราจะคุยอย่างซาร์ดไปเอ็กกับบลายอย่างเงี้ยใช่ป่ะครับคือเขาจะต้องทำแผนก่อนว่าจะทำประมาณเท่าไหร่ อือฮึ แล้วเขาก็จะมีทำสัญญาอะไรกัน อืม แล้วสมมุติอย่างซาร์ดเอ็กกับบลายใช่ไหมครับก็คือบลายอ่ะไม่ได้เป็นคนขายนะ ต้องซาร์ดเป็นคนขาย อืม ไปถ้าไปช็อปบายหรือไปที่แบบต้องให้โรงงานเลยก็ตามเขาจะบอกว่าเขาไม่มีต้องไปซื้อที่ซาร์ด เข้าใจแล้ว ครับผม อ๋อแต่ส่วนใหญ่ก็หมดแล้วก็จะหมดเลยค่อยรอ ใช่ก็คือ คอลเลคชันอื่น ใช่ก็คืออาจจะเป็นล็อตใหม่หรือคอลเลกชันอื่น อ๋อ ครับผม Just me and the road tonight. Headlights cutting through the night. Every turn helps clear my mind, leaving all the noise behind. ของซาร์เขาทำอะไรบ้างพี่สำหรับตัวเครื่อง ก็เขินนิดหน่อยห้องเครื่องแบบล้น ตอนนี้เป็นคับคาร์ใช่ไหมพี่ ๆ ใช่ครับคาขอย้อนนิดนึง ทำไมถึงเป็นครับคา ครับ เพราะว่าตอนที่คุยกับคอนโดซังนี่คือที่เป็นประธานของซาร์ดคนปัจจุบันเนี่ย ครับ ก็คือคุยกันว่าแบบผมอยากทำรถซาร์ดอะไรอย่างเงี้ยนะ อือฮึ ก็เลยคุยกันผมก็เลยเสนอไอเดียไปบอกว่างั้นผมจะเอาคับคาทำแล้วกัน ถ้าดูดีๆรถที่อยู่ที่เป็นรถเทสของรถอะไรของที่บริษัทแม่เขาเนี่ยจะเป็นตัวเกรดธรรมดา ก็คือเขาก็จะไว้ใส่อุปกรณ์นู้นเทสแต่ผมก็เลยบอกว่าผมเห็นว่าซาร์ดทำซูเปอร์จีที อืม งั้นเราก็เอากลิ่นของมันมานิดนึง เราก็เอาคับคามาทำดีกว่าโลบาร์ อ่าฮะ แอร์ก็จะมีเฉพาะตรงกลาง ร้อนนิดหน่อย มาห้องเครื่องก็จะโล่งๆ ถ้าตัวธรรมดาอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้ที่หายไปคือฝาปิดนี่ฝาพลาสติก ไม่มี มัน แล้ว มีฝาพลาสติกปิด ครับ แล้วก็ที่เป็นความภาคภูมิใจของคับคาของทุกคนเลยอย่างหนึ่งก็คือตัวเครื่องมันจะมีซีล ตอนนั้นเคยไปสัมภาษณ์พี่ฮัทอยู่ ใช่ พี่ฮัทบอกว่าใครที่มีคับคาร์มันจะมีซีลตรงนี้ ใช่
แล้วเครื่องอ่ะมันจะเหมือนกับมันจะถูกประกอบโดยอีกแผนกหนึ่งนะมันจะสมูทกว่าเดิมอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าการประกอบเนี่ยภายในเครื่องเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยลูกสูบก้านสูบข้อเหวี่ยงนี่ใช่ป่ะครับมันจะมีการบาลานซ์ของให้ลักษณะว่าคือมันจะมีเกรดเขาเรียกว่าเป็นแรงA แรง B แรง C เขาก็จริงๆถามว่า A B C เนี่ยคือมาตรฐานเดียวกันหมดแต่เพียงแต่เขาจะเอาค่าที่มันใกล้เคียงจุดที่ดีที่สุดมาใส่ในรถขับขาแล้วก็จะมีอุปกรณ์ของซาร์ก็คือจะเป็นแอคเซสซอรี่อย่างเช่นตัวนี้เป็นดัมเปอร์เนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของการบิดตัวของรถโดยจะมีระยะยุบเนี่ยไม่น้อยมากแบบไม่เกินนัก2มิลอะไรอย่างเงี้ยครับจะไม่ได้แข็งเป็นไม้กระดานทันทีเดียวจะให้ตัวได้นิดนึงโดยที่ไม่เสียสมดุลไอ้อย่างเงี้ยถ้าเราไปขับในสนามนี่น่าจะรู้สึกเยอะรู้สึกจริงๆต้องบอกว่ารู้สึกตั้งแต่ขับบนถนนเลยถ้าคือตอนนี้คือผมอะด้วยความที่ผมก็อยากรู้ผมก็เลยยังไม่ใส่ก่อนแล้วผมก็ขับอยู่ประมาณ3วันให้ชินก่อนแล้วพอผมใส่อ่ะแล้วผมก็ขับเส้นทางเดิมคืออันดับแรกคือการเลี้ยวเนี่ยเขาเรียกว่าหัวถ้าภาษาเรียกหัวมันจิกเข้าเลยมันแบบมันเลี้ยวแล้วมันเข้าเลยแบบปุ๊บเข้าทันทีเลยคือค่อนข้างเห็นผลซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมนะดัมเปอร์ตัวนี้ก็คืออย่างนั้นอันเนี้ยมีขายอยู่ตลอดใครที่ขับ GR86 ก็สั่งที่ติ่งได้ GR86 GR Corolla GR Yaris ตระกูล Toyota มีหมดเลยมีครับผมแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับครับผมอันนี้จะอยู่ตรงหน้าเครื่องเนาะอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่ามันอยู่ใต้นี่อีกทีหนึ่งแต่ว่ามันก็คือช่วยนั่นแหละใช่แล้วก็ให้ดูแบบมีอะไรมากยิ่งขึ้นแล้วก็กรองใช่ไหมครับกรองน้ำมันเครื่องอันนี้ก็จะเป็นฝาปิดอุปกรณ์เพื่อความสวยงามฝาหม้อน้ำแต่ว่าอันที่ทุกคนอาจจะแปลกใจอันหนึ่งที่แบบทำด้วยเหรอก็คือโชคซาร์เมื่อก่อนเขาทำโชคด้วยพี่เขาไม่น่าโชคไม่เคยทำมาเลยใช่ไหมต้องบอกว่าเป็นโชคปรับเกลียวนะครับโชคสแตนดาร์ดโชคที่แบบปรับไม่ได้มีแต่อันนี้โชคปรับเกลียวอันนี้เป็นโชคเดโมเพราะรู้สึกว่าจะมีแค่ประมาณผมจำไม่ได้ว่า3หรือ5ชุดเพราะมันผลิตจากโรงงานของที่ทำรถโชคซูเปอร์ GT ให้เขาซึ่งเขาก็เลยบอกว่าคือถ้าทำเป็นแมสอะโรงงานเขาทำไม่ได้คือเขาเป็นแนว R&D โรงงานนี้เป็นแนว R&D แล้วพอ R&D เสร็จปุ๊บไอการที่เขาจะเอาข้อมูลไปให้ที่อื่นมันก็ดูขัดกันอยู่เขาก็เลยคิดว่างั้นก็ไม่ทำดีกว่า เพราะว่าถ้าเขาทำอ่ะคอสมันจะสูงมากมันจะแพงมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องอย่างบอกอย่างอีกนึงว่านอกจากพวงมาลัยแล้วอ่ะโชคชุดนี้ก็น่าจะแรงเหมือนกันนะเพราะไม่มีถ้าเกิดว่าไม่มีแล้วมีแค่ในคันนี้แล้วก็มีรถที่ญี่ปุ่นโปรดักต์ไลน์ที่พี่จะขายเนี่ยไม่มีครับสั่งไม่ได้นะครับแต่แค่บอกให้รู้เฉยบอกให้รู้โชว์นิดนึงมีนะโอ้ถ้ากับว่าเขาก็ผลิตในของที่จำนวนน้อยเนี่ยอยู่หลายชิ้นเหมือนกันนะใช่ครับคือโชคเนี่ยเดิมทีพี่ก็เป็นคนบอกว่าน่าทำนะ GR86 รถตระกูลโตโยต้ามีเยอะก็ไม่คิดว่าเขาจะไปให้โรงงาน develop ที่ทำโชคซูเปอร์ GT ทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนกับลำบากนิดนึงแต่สุดท้ายก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำเป็นโปรดักต์ไลน์ใช่ครับไม่ได้ออกเป็นโปรดักต์ไลน์ซาร์ดเนี่ยเขาจะมีพาร์ทเนอร์ที่ทำรถแข่งอยู่ด้วยกันก็คือจะมี BBS เป็นสปอนเซอร์อยู่แล้วก็มี Bridgestone ครับครับผมร่วมมือกันในการพัฒนาต่างๆอันนี้ก็คือจะเป็นล้อลายที่เป็นของซาร์ดเลย REV7 อันนี้คือเฉพาะรถซาร์ดหรือไม่ครับอันนี้มีผลิตอยู่ในลายผลิตของ BBS อยู่แล้วแต่เพียงแต่ BBS เป็นพาร์ทเนอร์ของซาร์ดแต่อันนี้ก็คือจะสเปคตรงกับ86อยู่แล้วใช่ครับผมเดี๋ยวก่อนแล้วพอพี่เสริมพวกเฟนเดอร์ของซาร์ดมาเนี่ยสเปคอันนี้พอดีเป๊ะเลยไหมอันนี้คือสเปคที่เขาออกแบบมาจากญี่ปุ่นแล้วว่าใส่แล้วพอดีชุดไม่มีโป่งก็จะมีมันผิดกันที่ออฟเซ็ตนิดเดียวใช่มีให้เลือกครับก็คือถ้าเกิดว่าถ้ามีโป่งก็ต้องใส่ BBS ตัวนี้ออฟเซ็ตนี้ใช่แต่ถ้ามีโป่งก็อันนี้อะไรประมาณนั้นลายเดียวกันแต่อาจจะก็ออฟเซ็ตผิดกันนิดหน่อยส่วนเบรกก็เป็นเบรกออฟฟิเชียลที่ชื่อ Advic เป็นโรงงานที่ทำเบรก OEM ให้พวกบริษัทรถต่างๆนานาแล้วก็จะเป็นออฟฟิเชียลของ86ครับที่ญี่ปุ่นอันนี้ก็คือรถคับคาร์ของญี่ปุ่นน่ะที่แข่งรายการ86ครับครับก็คือจะต้องรีควายเป็นเบรกอันนี้อันนี้เหมือนเห็นพี่ฮัท
ใส่เหมือนกัน ใช่น็อตล้อก็ตอนแรกก็รู้สึกว่าขัดตาอยากได้น็อตล้อซาร์ไม่ได้ทำน็อตล้อแต่ทำไมอันนี้มีใช่ไหม ก็พอดีคุยกับ M1 น็อตล้อ M1 ก็คือของเมืองไทยเนี่ยแหละ ครับ ก็คือเป็นเพื่อนกัน อ่า ก็บอกว่าเอ้ยช่วยทำให้หน่อย อ่า อยากได้ให้ไหนแล้วให้มันครบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แต่ทันนี้เราส่งไปให้ญี่ปุ่นดูก่อนนะ อ๋อครับให้เขา ซึ่งเขาดูแล้วเขาดู Data ค่าสเตนความแข็งค่าอะไรต่างๆเขาบอกใช้ได้เขาอนุญาตให้ใช้โลโก้เขาได้ อันนี้ขายหรือไม่ขายพี่ อันนี้ อย่าบอก ไม่ได้ขายครับ เฉพาะรถพี่อีก เฉพาะรถผมครับ โอ้ย แล้วสุดท้ายเนี่ยในโปรดักต์ไลน์ของ86ที่ซาร์ทำตอนนี้มีอะไรอยู่บ้างพี่ บอดี้ดัมเปอร์ใช่ไหมครับ ครับ อันเนี้ยสเปค มีแน่ๆ เลยใช่เลยครับผมแล้วก็เบาะได้อยู่ ชุดพาร์ททั้งหมดสั่งได้ตลอด สปอยเลอร์หลัง ครับ ทั้งแบบ GT แล้วแบบเอา SR สปอยเลอร์ปกติก็คือมีผลิตตลอด ท่อไอเสีย หัวเกียร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ไอ้ที่เป็นแบบหลัก ใช่หลัก ๆไอ้ที่เหลือเราแค่โม้เฉยๆแบบว่าอันเนี้ยมีแค่คันนี้คันเดียวนะ ใช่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  เพราะว่าได้ข่าวเอ๊ะอยากใจนี่เหรอพี่ ก็มีแอบไปมีใจให้รถแบบคันเล็กๆหน่อยนึง รถคันเล็กๆที่ขับ4แล้วมีเทอร์โบ แบบเราก็ไปฟังรถนั่งมารถมันมีเสียงฟิตฟัดมีวิดวีดอะไรมันก็แบบ เริ่มอยากจะเปลี่ยนเดโมคาร์ ใช่ก็คันนี้มันเสร็จแล้วอ่ะ เสร็จแล้วก็ไม่ขับละ เสร็จแล้วก็ไม่ได้ขับ ถ้าเกิดใครใจถึงอันนี้เขาพร้อมนะครับ เป็นรถใช้ตีเป็นรถคอมพิวต์คาร์เดโมคาร์ได้ไหมพี่ติ่ง ได้นะอืม เพราะว่าคันนี้ก็จดทะเบียนมาเป็นอะไรนะที่พี่ติ่งบอก จดมาเป็นGR86 Sart GT1 ขับคาง เหมือนเป็น 86 ใหม่ของซาร์เลยประมาณนั้น ใช่ อันนี้ก็ได้สตอรี่แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เราเดินวนรอบแล้วที่พี่ติ่งอธิบาย เพราะว่ามันมีพาร์ทที่มันไม่มีขายแล้ว อยู่ในคันนี้หลายชิ้น หลายชิ้นอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าถอดแยกไม่ได้นะ ใช่ใช่ อันนี้ขายต้องขายทั้งคันเลยนะ อย่าทอนเลยเหนื่อยนะ อันนี้ต้องขายยกคันนะ แต่ถ้าใจเปลี่ยนเป็นใครอยากได้อะไรก็ถ้าเกิดไม่ทั้งคันก็สั่งเป็นชิ้นเดี๋ยวสั่งเอาดีกว่า อันไหนที่ยังมีอยู่ก็ดูแลให้ได้ครับผม สุดลองทัก Facebook พี่ติ่งไปแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้ แล้วถ้าเกิดคนที่สนใจของซัดต้องไปติดต่อทางไหนดูทางไหนพี่ ติดต่อจะมีเพจนะครับ ชื่อ Sart Thailand by SKP Auto Parts นะครับผมหรือถ้าเกิดมาเที่ยวที่ Top Secret Thailand นะครับก็จะมีคอนเนอร์ของ Sart อยู่มี QR code แล้วก็ถ้าเกิดสแกน QR code ปุ๊บก็จะเป็น Line Official ได้เลยครับผมทักมาพูดคุยกันได้เลยครับสนใจชิ้นไหนยังไง ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่พาผมนั่งสักรอบได้ไหม ได้ อยากลองฟิลซะหน่อย ไม่นั่งแล้วไม่เปลี่ยนเป็นขับแล้วก็ขับกลับบ้านไปเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ โอ้ยขับแค่แถวนี้แล้วผมวนมาคืนพี่ดีกว่า No one's calling out my name, no expectations, no one left to blame. โลบาร์สูงกันนะเนี่ย สูงนี่ข้างนู้นพี่ไม่ได้ตบลงไงข้างนี้พี่ถอดน็อตแล้วพี่ตบขอบลง แก่แล้วขึ้นลงไม่ไหว ขึ้นไม่ดีนี่ตะคริวกินเหมือนกันนะ ใช่ อ๋อนี่มันจะไม่มี อะไรเลย มีช่องแอร์แค่ตรงกลาง อืม เพราะว่าอันนี้โลบาร์นี่ลงไป กำลังเมื่อกี้กำลังจะปรับเลย กำลังจะปรับเลย ไม่มีแอร์มีแค่ตรงกลาง แต่เขาบอกว่าเป็นรถที่ขับดี รถขับดีรถมันสติ๊กมาก ตอนนี้จริงๆก็แอบลังเลเหมือนกันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าขับของเล่นเยอะมาก ของเล่นเยอะ เพราะคนที่เซตให้โยเป็นคนเซตให้ อ๋อ YK อ๋อ คือขับดีหนึบแต่ว่าอาจจะมีเสียงนิดหน่อยใช่ไหมเพ ใช่ ราะมันเป็น โยบอกเสียงโยบอกโชคดีมาก อืม แต่ว่าพี่ต้องทำใจเรื่องเสียงหน่อยนะ อืม แต่คือเขาก็ถามไงว่าแบบเขาถามพี่เลยนะว่าแบบเฮ้ยพี่โชคแม่งดีนะ ไม่เสียเลยไม่ได้เสียนะ แต่ผมงงว่าทำไมเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เลยพอบอกไปบอกคนที่ทำโชคมันคือโรงงาน develop ที่ทำโชค Super GT อืม เขาก็เลยบอกงั้นเขาเข้าใจละเพราะว่าถ้าพวกเนี้ยคือเขาไม่ได้ทำเขาเรียกว่าโชคคอมเมอร์เชียลเพื่อโชคขายอะไรอย่างงี้ไง อ่า เขาก็จะแบบไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องเสียงหรือเรื่องอะไรสักเท่าไหร่ อ่าจะเป็นรถที่น่าขับอันเนี่ยมันไม่ได้แรงแต่ว่า เห็นเขาบอกว่าขับสนุก ขับสนุกคือต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นฟิลแบบดึงหนัก ฮะ มันดึงไปมันไปเรื่อยๆ ตามสไตล์ NA อะไรอย่างเงี้ย แต่ติดเท้าได้เรื่อย โอ้ยอย่างนี้นี่รถทิปมันเลยเนี่ยไม่ต้องกลัวพังเลย ๆ จริงนะ อย่าง15เราต้องลุ้นๆหน่อย ถ้ามันมีแอร์ตรงนี้มันก็จะเย็นขึ้นนิดนึง นิดนึง เราก็เลือกขับตอนเย็นเอา
ติงบอกว่าอยากไปโทโบแล้วอยากมีจิ้วบ้าง ชอบรถคันเล็กๆน่ารักตะมุตะมิ เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้นั่งนะ จริงว่าเนี่ย จริง เคยแต่แค่ตัวเก่าก็ยังจะตอนแรกจะซื้อก็ยังไม่ได้ลองยังไม่ได้อะไรเลย คือที่เคยได้ยินมาขนาดตัวเก่าเขาบอกว่าดีแล้วนะ อ่า เขาบอกว่าตัวเนี้ยดีกว่าพัฒนาดีกว่าตัวเก่าอีก แล้ว อ ส่ว ย่าน ง ใหญ่ น้อยอย่างน้อยแรงกว่า เพราะว่าคันเนี้ยรถตัวใหม่เนี่ย2004 อ่า รุ่นเก่ามัน แต่ส่วนใหญ่คนที่จะซื้อสมัยก่อนเป็นเกียร์ทำออโต้ซะเยอะ 2,000 ใช่ครับ ออโต้มันก็จะอืดกว่าหน่อย อันนี้มันจะมีกำลังนิดนึง นะแต่เราขับรถอย่างเงี้ยเนาะมันก็ต้อง เกี มี ยร์ ฟิลเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ ท่อก็ไม่ได้ดังมากเนาะอันนี้ ใช่ กำลังพอดีนุ่ม พูดคุยกันแบบว่าได้ยินเสียงกันชัดเจน ๆอันนี้ท่อมาทั้ง เส้นหลังแคท อ๋อหลังแคส ใช่ ก็คือเบสทุกอย่างอิงตามกฎหมายของสากล ก็คือระบบมลภาวะอยู่ครบ อ๋อญี่ปุ่นนี่ไม่ได้เลยเรื่องแคตตาไลติกเนี่ย ใช่เรารู้กันอยู่เลย หาคนใจถึงมาฮิ้วคอมพิวคาร์ไปเลยไม่ได้ขายแต่พาร์ทแล้วนะนี่ขายทั้งคันแล้วนะ ไม่ทำแล้วนะทำยาก โปรเจกต์ตั้งแต่ตอนแรกพี่ก็ไปคุยกับที่นู่นเลย ใช่ครับ เขามีก่อนหน้าพี่คันหนึ่งไหมต้องมีดิ ไม่มี ไม่มีด้วย คันนี้คันแรกเลย เดี๋ยวหมายถึงคันแรกในโลกเลยเหรอ ไม่คันที่ญี่ปุ่นน่ะคือคันที่เขาต้องมีเพราะว่าเขาต้องเอามาออกแบบพาร์ทออกมาทำการทดลองติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนานาอะไรพวกนี้ไงครับ อันนั้นคือเดโมของจริง อันนั้นใช่อันนั้นคือเรียกว่ารถทดสอบ เทสคาร์แล้วกันอันนู้น อ๋อ รถเทสคาร์ แล้วคันนั้นตอนนี้ยังอยู่ไหม คันนั้นตอนนี้ก็ยังอยู่ แต่ว่าคันนั้นอ่ะมันไม่ใช่รถใหม่ ถ้าคันนั้นมันเป็นรถใหม่อ่ะก็คงอาจจะขอซื้อคันนั้นเลยไม่ต้องทำ ของเราเนี่ยมันต้องเป็นรถใหม่เหมือน ใช่ ฟิลรถใหม่ป้ายแดงถึงจะเอาเข้ามา ใช่ ทำทะเบียนที่บ้านเราได้ ครับผม ซื้อรถใหม่แล้วก็ เลย เห ต้อ มือง น ซื้ แบบ อรถใหม่ ให้เขาประกอบแล้วก็เอาเข้ามาได้ ใช่ เหมือนเอารถใหม่ทำจากสำนักเนี่ยมันก็ต่อทะเบียนเป็นแบบเหมือนรถแต่งรถมีไวบอดี้ได้ใช่ไหมถ้าผม ใช่ก็คือหลักการก็คือคล้ายๆกันก็คือเราต้องไปขอแก้แบบที่กรมขนส่ง ซึ่งมันก็จะต้องมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นบริษัทที่เขามีใบอนุญาตไลเซนส์ที่จะทำเรื่องตรงนี้ได้ มันก็จะเป็นแบบรถที่มีโป่งมีอะไรต่างๆ มิติมันก็จะเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับ อย่างนี้ถ้าอย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาทำกับรถใหม่หรือรถเก่ามากกว่ากันรถเก่าก็ทำได้ใช่ไหมที่เป็นโบก ทำได้ใช่ครับ แต่ว่าก็ต้องจดยุ่งยากนิดนึง จดให้มันถูกต้องอะไรเงี้ยครับผม ไหนๆก็เหมือนแบบพอเราเริ่มทำซาร์ทพี่ก็เลยแบบทำคันนี้ขึ้นมาที่ญี่ปุ่นไปเลย ให้เขาจัดการให้ทั้งหมดเลย ใช่ระหว่างนั้นก็คือจัดการแล้วก็เขาก็จะคอยถามนะว่าแบบต้องการคอนเซ็ปต์ประมาณไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย แล้วอันนี้เท่ากับว่าเราเหมือนคันที่นู่นเลยไหมพี่ หรือว่าจะมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างพาร์ทเหมือนกัน พาร์ทเหมือนกันเหมือนนะต้องบอกว่าเหมือนนะ แค่ แล้วไม่เหมือนตรงที่ของพี่ใหม่กว่า แค่นั้นเลย ใช่ City lights begin to fade. Thoughts get quieter every mile I take. Windows down, the cool night air. โอเควันนี้เป็นวันชิวๆครับเรื่องของเรื่องอยากที่จะวอร์มรถไม่ได้ขับเลยผมมีความรู้สึกว่ามันแปลกๆเหมือนกันอารมณ์เหมือนมันเดินเบาๆแปลกๆเพราะว่านี่เราจอดก็หลายวันแล้วเหมือนกันเกือบเดือนไหนๆก็ไหนๆก็เลยแบบมาวอร์มที่นี่แล้วก็นัดพี่ติ่งมาคุยเล่นกันซะหน่อยครับทำให้เพื่อนๆได้รู้จัก SART Racing นะครับก็พี่ติ่งเขาเป็นตัวแทนขายอยู่แล้วคันนี้ Complete Car GR86 แกก็นั่นแหละอยากจะปล่อยด้วยแหละแล้วก็เลยไหนๆมันมีรถพิเศษที่เรียกว่าน่าจะมีคันเดียวในไทยแล้วคือรถพวกนี้ตอนนี้อาจจะยังเฉยๆนะแต่ถ้าอีกสัก 20-30 ปีเนี่ยมันจะกลายเป็นรถที่มีมูลค่าเพราะว่ามันเป็นรถที่ตีทะเบียนหรือว่าเป็นรถเหมือนคอมพิวต์คาร์ตีซะว่าเป็นเดโมคาร์ดีกว่าnumber 2แล้วกันพวงมาลัยซาที่พี่ติ่งแกบอกเนี่ยเอาจริงมีแค่เฉพาะในไทยแล้วพวกฝรั่งเนี่ยนะเขายิ่งชอบเลยอะไรที่เป็นสไตล์นี้ก็เดี๋ยวเราอาจจะอยู่ชิลๆที่นี่ไปสักหน่อยหนึ่งรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะมีแรลลี่มาถ่ายท็อปซิเคทก็อาจจะป่วนๆเขาหน่อยครับหลักๆวันนี้เรามานี่ครับจะเปิดทำไมเนี่ย มาดูรถพี่ติ่งแล้วก็เอารถคันนี้มาจริงๆผมก็อยากที่จะแบบหาเรื่องวอร์มคันนี้กับคันอื่นๆด้วย
อาจจะถ้าตื่นไหวนะครับจะมีอยากจะนัดกาแฟเช้ากับเพื่อนๆที่เล่นรถแล้วก็ไปขับเล่นกันสักหน่อยหนึ่งวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละเดี๋ยวคงอยู่ที่นี่ต่ออีกสักพักหนึ่งครับแล้วค่อยกลับบ้านครับยังไงก็อย่าลืมฝากคลิปของสตรีทมาทำไปด้วยแล้วกันนะครับคุณอัธรสมาทำอะไรครับเนี่ย มาดูว่าวันนี้เขาน่าจะมีถ่ายคลิปใหญ่ก็เลยว่ามา เพราะวันนี้ก็ไปตามผลงานยูทูบเบอร์ชื่อดัง โอ้โห มา แต่นี่คือที่ตามเขาติดตลอดเลยเนี่ย ใช่ ต้องงงว่าซูบารุเขียวใครวะอ๋อของอัธรสนี่เอง ใช่ค่ะกำลังบอกใครวงแม่มันก่อนข้าง อัธรสเขาเป็นสายดาวลูกไก่ครับ The silence never feels alone. The road somehow feels like home. Maybe I'm not lost at all. Maybe this is where I belong. Finding pieces of myself in every place I เลื่อนมาจอดตรงนี้แล้วเขาล่างทองมากันชุดใหญ่ วันนี้เหมือนเขาจะแรลลี่เขาจะนัดถ่ายรถท็อปซีเคททุกคันนะครับ รอพี่เบียร์มาเนี่ยก็เลยไปกินเครื่องกินข้าว วันนี้มาครบเลย DC5 S2000 S15 นะครับวันธรรมดาไงคนก็เลยอาจจะมาช็อปไม่ได้เยอะแต่จริงๆถ้ามาวันนี้นี่โชคดีเลยได้เห็นครบเลยรถพี่ยศก็มาแกขับมาเลยซูเปอร์นะครับก็เหมือนพี่ติ่งเขาต้องมาดูแลรถพอดีด้วยก็เลยมาถ่ายเล่นกันสนุกๆนะครับแล้วก็ R34 R32 น่าจะตรงนี้เว้นว่างไว้สำหรับ RX7 มั้ง32ของหมูก็มาจอดตรงนี้เหมือนกันนะครับครบเลยแล้วก็35จอดอยู่ด้านในครับอ๋อ A14 เพิ่งมาส่งยังมากันไม่ครบนะครับ Thoughts get quieter every morning. I take windows down, cool night air leaves behind the weight I used to wear. No one's calling out my name, no expectations, no one left to blame. Just the engine singing low, taking me where only I can go. The world keeps moving fast. กินราเมงกันเราค่อยกลับเดี๋ยวารถติด ตอนนี้กี่โมงทุ่มหนึ่งโหขาหายอะถ้ากลับทุ่มหนึ่ง คนขับรถเป็นเด็กหญิงกุ๊บกิ๊บ ใช่ครับซิ่งไหมครับ ในห้องน้ำอย่างเย็นนะ ใช่ ไม่ชัวร์เลยครับ มีคนรถว่ะ บนรถครับแม่งกระทำปล่อยไปชนใครก็ไม่ เรียบร้อยเลยนะทำไมมันเอียงกันวะ นั่นน่ะสิ กินท็อปสเก็ตราเมงแล้วนี่ทำใหม่เป็นญี่ปุ่นเนี่ยพี่เขาทำอะไรอะทำไมอะ เกียร์มาพาวเวอร์ก็ไม่มีแอร์ก็ไม่มี รถวัยรุ่นเนี่ยพี่ ฮะ รถวัยรุ่น รุ่นไหนวะเนี่ย อันนี้ไม่มีนะ อันนี้ไม่มีอะไรนะ ไม่มีทุกอย่าง ไม่มีแอร์ไม่มี power ได้เลยอ่ะ ของแบงค์ไม่มีเบรกด้วยนะ อ้าวเบรดอะไรไม่มีเบรด ไม่ใช่หมายถึงของแบงค์อ่ะ ของเบรดไม่มีเบรดด้วย อันนี้จอมันเป็นฟิลมัสตาร์ดเห็นปะ ใช่เป็นมิวมัสตาร์ดใช่ ทำไมมันดูลำบากกันจังเลย รถมันแค่ไม่มี power เอง เอาเลยนะปั๊บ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 ไปต่อไปต่อ โรงพยาบาลอยู่ใกล้ไม่เป็นไร Let's begin to thoughts get quieter every mile I take. ตรงนั้นมันมืดไงหน้าช็อปมืดเดี๋ยวเขาจะเลื่อนรถมาถ่ายรูปรวมกันตรงนี้ครับไหนๆก็มากันครบ That I used to wear. No one's cool. ทำไมให้บอสเป็นคนไอ้นี่ซะล่ะเป็นคนโบก
ก็อยู่ไปเปื่อยไหนๆเขาก็มานี่กันแล้วครับมาถ่ายรวมเราก็เลยมาจอยนั่งดูเขาเล่นด้วย จริงๆผมว่าชอบท็อปซิเคตตอนช่วงหัวค่ำอะมันได้ฟิลแบบลานมิทติ้งญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆพูดถึงเราน่าจะนัดพี่ติ่งไว้ช่วงค่ำนะผมว่าพูดคุยได้ฟิลเลยคือผมว่ากลางคืนอย่างเงี้ยได้ฟิลมากเลยแล้วเวลาเราคุยกันเสร็จเรียบร้อยไปแล้วเลยอยู่ขวนพี่เบียร์เขาก่อน This time today, behind the wheel, I finally know. Sometimes peace is letting go. Destination. มาอยู่ปั่นป่วนกับเขานะจริงๆแล้วนี่รถกลัวรถติดคือเราอยู่ป่วนเขาไปก่อนไม่ต้องถ่ายงานเอากองนี้กลับก็น่าจะสบายแล้วล่ะ ไหน เนี่ยกองนั้นน่ะกลับเนี่ยวันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วเดือนเนี้ยทั้งเดือน ได้สัก2 เดือนก็ยังดี เดือนอาจจะเร็วไปหน่อย เอาน้อยไปอ่ะ ตากล้องประจำพี่เบียร์ชอบขึ้นที่สูง 35ขาดอะไรวะ เฮ้ยนายรีบขับ 2,000 ใครขับอ่ะ 2,000ไอ้กิ๊บขับยังไอ้กิ๊บถ่ายเดี๋ยว กลายเป็นว่าต้องช่วยพี่เบียร์เขี่ยก่อนถ้าใกล้ๆไม่เป็นไร ไม่อยากรับผิดชอบ เขาจะมีพาเลทข้างในนี้ให้แรลลี่ถ่าย คนขับไม่พอครับพี่เบียร์ บอกว่าแบ่งขับ3-4 คือตอนเนี้ยแต่ละเจ้าของคนหนึ่งอาจจะมีรถประมาณสัก2 คันถึง3 คันนะคนไม่พอ ก็ไปวนพาเลทไปอยู่ช่วยพี่เบียร์เลยตอนแรกพี่เบียร์ให้ขับ3-4แต่พอดี15ว่างพี่เบียร์บอกขับ15ดีกว่าแบงค์ต้อง15 Sometimes peace is letting go.
เรียบร้อยเข้าลิงครั้งแรกคันนี้ไม่เคยเข้าลิงมาก่อน ปีนี้โคตรงองแงเลยเป็นอะไรก็ไม่รู้ยิ่งไม่ได้ขับยิ่งงองแงโอ้ยงานเข้าลิงครั้งแรกสำหรับ S15 ครับว่าแล้ววันนี้แปลกๆตั้งแต่ที่ท็อปซิเคทแล้วเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วเสียงมันบรือๆสุดท้ายโทรหาเจก็หาพี่แม็กไปรับตัวหาเจ้าเจใกล้สุดไงเจบอกว่าเรียบร้อยพี่นี่ไดหลับจริงๆเป็นอะไรที่เรากลัวมานานมากนะเราอยากที่จะแบบเปลี่ยนไดชาร์จไดสตาร์ทแบบให้มันถึงกำลังไฟมันนี่ไปเลยอ่ะมันจะได้แบบไม่ต้องพะวงแล้วนี่เราจอดเยอะด้วยสุดท้ายไม่รอดครับเข้าลิงจริงๆนะถ้ามันสตาร์ทไม่ติดตั้งแต่ที่ท็อปซิเคทจะดีมากเลยเราไม่ซีเรียสเลยแค่โทรเรียกสไลด์แต่ตอนเนี้ยออกมาได้นิดเดียวเองครับดีนะเราออกมาดึกถ้าเราออกแบบช่วงที่รถติดแย่เลยมันค่อยๆดับทีละอย่างแล้วก็รู้แล้วแหละไดน่าจะน็อกไดน่าจะสิ้นสภาพแล้วเพราะว่าหลับหมดทุกอย่างเลยยันเครื่องเสียงก็เดี๋ยวรอสไลด์มาแล้วเดี๋ยวให้สไลด์เขาไปส่งที่เจ้าเจแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูอีกทีหนึ่งให้เจ้าเจจัดการ Making broken pieces whole. The journey isn't wasting time. It's ก่อนจะปิดคลิปครับนี่มีพวงกุญแจซาร์ดเรซิ่งครับมาเล่นกิจกรรมนะครับกิจกรรมเราง่ายมากครับสั่งซื้อสติกเกอร์สเตทเมทัลนะครับรุ่นโฮโรซึ่งตอนนี้เรามีอยู่2รุ่นนะครับจะเป็นแบบนี่เขียน2บรรทัดกับแบบ1บรรทัดนะครับแบบใดก็ได้นะครับคนที่สั่งซื้อ10ท่านแรกก็จะได้นี่เลยครับของแถมเป็นพวงกุญแจซาร์ดเรซิ่งครับอันนี้มีอยู่แค่10ชิ้นนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ในข้อความแฟนเพจ Facebook ของ Street Metal นะครับใครที่ซื้อสติกเกอร์10ท่านแรกเราก็จะแถมซาร์ดเรซิ่งนี้ไปเลยครับนี่เฉพาะสติกเกอร์รุ่นโฮโรนะครับ